อยากรู้กันไหมครับว่าในศึกสุดท้ายของเรื่องดาบพิฆาตอสูรจะมีเสาหลักคนไหนได้ตุยกันไปบ้างถ้าอยากรู้แล้วไปหาคำตอบกันในคลิปนี้ได้เลยครับในเรื่องดาบพิฆาตอสูรนะครับมันก็จะมีตำแหน่งหรือยศของเหล่านักล่าอสูรเพื่อที่จะบอกระดับฝีมือของนักล่าอสูรคนนั้นว่าอยู่ระดับที่เท่าไหร่แล้วความสามารถอยู่ชั้นไหนยศที่เราได้ยินและคุ้นชินกันในเรื่องดาบพิฆาตอสูรก็คือเสาหลักนั่นเองในระดับชั้นของเหล่านักล่าอสูรมันก็จะแบ่งจากต่ำไปสูงมีดังนี้มิซึโนโตะมิซึโนะเอะคาโนโตะคาโนะเอะซึจิโนโตะซึจิโนะเอะฮิโนโตะฮิโนเอะคิโนโตะคิโนเอะและวิธีการดูยศของเหล่านักล่าอสูรผู้นั้นก็คือมันจะมีตาประทับของยศของตัวเองอยู่ที่หลังข้อมือนั่นเองแต่วันนี้เรามาพูดถึงเสาหลักที่ได้ตุยในภาคสุดท้ายของปราสาทไร้ขอบเขตจะมีใครบ้างเชิญรับชมคลิปกันได้เลยครับเสาหลักคนแรกที่ได้ตายลงในศึกสุดท้ายนะครับก็คือชินโนบุเธอนะครับตายเพราะว่าอสูรข้างขึ้นที่2หรือโดมะเนี่ยกินเธอเข้าไปทั้งตัวนั่นเองชินโนบุทำแบบนี้นะครับเพราะว่าเธอเนี่ยจะล้างแค้นกับพี่สาวของเขานะครับที่ถูกโดมะนะครับฆ่าตายตอนที่เธอยังเด็กนั่นเองแต่เนื่องจากเธอนะครับไม่มีกำลังพอได้สามารถตัดคออสูรได้จึงทำให้เธอนะครับต้องอาบยาพิษที่ปลายดาบของเธอเพื่อที่จะฟาดฟันอสูรให้อสูรนะครับติดยาพิษแล้วก็ตายลงนั่นเองแต่โดมะนะครับไม่ได้ตายเพราะพิษของดาบที่ชินโนบุฟาดฟันแต่ว่าตายเพราะว่ากินชินโนบุทั้งตัวนะครับแต่ในร่างกายของชินโนบุนะครับมีพิษที่ร้ายแรงมากถึงทำให้อสูรข้างขึ้นเนี่ยตายลงได้เลยและเนื่องจากว่าโดมานะครับได้กินชินโนบุไปทั้งตัวก็ทำให้โดมานะครับได้ตายลงไปพร้อมๆกับชินโนบุนั่นเองคนต่อไปนะครับก็คือมุยจิโร่นะครับเขาเนี่ยตายเพราะว่าโดนกระบวนท่าของอสูรข้างที่1หรือโคคุชิโบนะครับตัดร่างของเขาออกเป็นครึ่งซีกเลยในศึกของการต่อสู้กับโคคุชิโบนะครับก็จะมีเกนยะซานิมิมุยจิโร่แล้วก็เกียวเมนะครับที่ร่วมการต่อสู้กับโคคุชิโบมุยจิโร่นะครับได้สู้กับโคคุชิโบสุดตัวเลยนะครับแต่ว่าถูกกระบวนท่าของโคคุชิโบนะครับใช้ปราณจันทราตัดร่างของมุยจิโร่ขาดครึ่งซีกเลยนะครับจึงทำให้เขาได้ตายลงในการต่อสู้กับโคคุชิโบในทันทีแล้วก็จะมีอีกคนหนึ่งนะครับที่ได้ตายลงไปพร้อมกับมุยจิโร่นะครับก็คือเกนยะนะครับเกนยะเนี่ยก็เหมือนกับมุยจิโร่เลยนะครับที่ได้ถูกกระบวนท่าของโคคุชิโบนะครับฟันขาดครึ่งเหมือนกันเลยนะครับคนต่อไปผมขอรวมเลยแล้วกันนะครับก็คือคันโรจิมิซุริอิกุโระโอมาไนและฮิเมจิมะเกียวเม3คนนี้นะครับได้ตายในช่วงสุดท้ายของเรื่องดาบพิฆาตอสูรเลยนะครับพวกเขา3คนนะครับได้ตายเพราะว่าโดนพลังของมูซันและทนพิษบาดแผลไม่ไหวนะครับแล้วก็ได้ตายลงในตอนเช้านั่นเองในช่วงสุดท้ายของเรื่องดาบพิฆาตอสูรนะครับมันจะเป็นการต่อสู้กับมูซันนะครับและต้องยื้อกับมูซันจนถึงเช้าเลยนะครับถึงจะฆ่ามูซันได้จึงทำให้พวกทันจิโร่นะครับแล้วก็เสาหลักอีก3คนนะครับที่ยังมีชีวิตอยู่ยื้อกับมูซันจนถึงเช้าเลยนะครับแต่ว่าตัวของเสาหลักทั้ง3คนนี้เองนะครับก็ได้ต่อสู้กับมูซันจนตัวเนี่ยเกิดบาดแผลและทนพิษบาดแผลไม่ไหวนะครับแล้วก็ตายลงในตอนจบศึกสุดท้ายนั่นเองนะครับและหลังจากนี้นะครับก็ยังมีเสาหลักที่ยังรอดชีวิตอยู่นะครับก็คือกิยูอดีตเสาหลักวารีซาเนมิอดีตเสาหลักวายุเทนเกนอดีตเสาหลักเสียงและเสาหลักที่เหลือนะครับก็ได้ตายหมดเลยนะครับในการต่อสู้เนาะแล้วเรามาย้อนรอยการตายของเสาหลักกันดีกว่านะครับเสาหลักคนแรกนะครับและเป็นเสาหลักคนเดียวที่ไม่ได้ตายในศึกสุดท้ายนะครับก็คือเรนโกคุตัวของเรนโกคุนะครับได้ต่อสู้กับอากาสะนะครับเพื่อจะยื้อกับอากาสะจนถึงเช้านะครับแต่ว่าอากาสะนะครับได้จ้วกพุงของเรนโกคุนะครับจนเป็นรูเหมือนกับโดนัทเลยนะครับจนทำให้เรนโกคุนะครับไม่สามารถยื้ออากาสะได้นะครับแล้วก็ขาดใจตายในที่สุดนั่นเองและไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามฉันก็ไม่คิดเป็นอสูรผมขอเสริมการตายของอสูรในศึกสุดท้ายด้วยเลยก็แล้วกันนะครับอสูรตัวที่1นะครับก็คือไคงาคุนะครับไคงาคุนะครับได้ตายลงเพราะว่าโดนกระบวนท่าใหม่ของปราณอัศนีของเซนเอสึนะครับที่เซนเอสึนะครับได้คิดท่าขึ้นมาใหม่นะครับได้ตัดคอของไคงาคุลงนะครับในภาคของปราสาทไร้ขอบเขตนั่นเองนะครับที่เซนเอสึนะครับได้ปลุกพลังของตัวเองได้ตื่นขึ้นนะครับเพื่อที่จะฆ่าไคงาคุนะครับที่เป็นต้นเหตุนะครับที่ทำให้อาจารย์ของเขานะครับได้คว้านท้องตัวเองตายลงนั่นเองนะครับอสูรตัวต่อไปนะครับก็คือนาคิเมะ
นาคิเมะนะครับเป็นอสูรข้างขึ้นระดับที่4นะครับซึ่งมาแทนตัวของฮังเทนงูเนาะตัวของนาคิเมะนะครับเธอนะครับมีความสามารถที่ชัดเจนมากเธอนะครับสามารถสร้างมิติไร้ที่สิ้นสุดและสามารถดึงผู้คนเข้ามาในมิติของตนเองได้และเธอนะครับก็เป็นผู้สร้างปราสาทไร้ขอบเขตซึ่งเป็นฐานทัพของอสูรทุกตัวรวมถึงมุซันด้วยตัวของนาคิเมะนะครับเธอนะครับตายเพราะว่าในช่วงปราสาทไร้ขอบเขตนะครับตัวของนาคิเมะนะครับก็ได้ต่อสู้กับโอมานายแล้วก็มิสซุรินะครับแล้วเสาหลัก2คนกับอสูรตัวหนึ่งนะครับก็ได้ยื้อต่อสู้กันไปเรื่อยๆนะครับจนทำให้ยูชิโร่นะครับก็ต้องใช้มนต์อสูรโลหิตของตัวเองนะครับควบคุมตัวของนาคิเมะนะครับเพื่อที่จะส่งตัวของมุซันนะครับไปกลางแสงแดดเนาะในระหว่างที่มูอิจิโร่นะครับกำลังจะส่งมุซันออกไปกลางแสงแดดนะครับตัวของมุซันนะครับก็ได้เข้ามาขยี้หัวตัวของนาคิเมะนะครับเพื่อที่จะขัดขวางการควบคุมของมูอิจิโร่นะครับเพื่อที่จะไม่ให้ตัวเองนะครับถูกส่งไปกลางแสงแดดและตายลงนั่นเองนะครับตัวที่3นะครับก็คืออากาสะนั่นเองนะครับอากาสะนะครับตายเพราะว่าทำร้ายตัวเองจนตายนั่นเองนะครับในศึกสุดท้ายนะครับในช่วงปราสาทไร้ขอบเขตนะครับตัวของทันจิโร่กับกียูนะครับได้ไปต่อสู้กับอากาสะนะครับอสูรข้างขึ้นที่3เนาะและได้ยื้อยุดฉุดกระชากกับอากาสะนะครับจนอากาสะนะครับระลึกได้นะครับจนทำให้อากาสะนะครับทำร้ายตนเองจนตายนั่นเองนะครับตัวละครที่4นะครับก็คือโดมานั่นเองโดมานะครับได้ตายลงเพราะว่ากินชินบุเข้าไปทั้งตัวเลยนะครับซึ่งเป็นแผนของชินบุเองนะครับที่ยัดยาพิษนะครับเข้าไปในร่างกายของตนเองนะครับและเมื่อโดมากินชินบุไปนะครับยาพิษที่อยู่ในร่างของชินบุนะครับก็ได้เข้าไปสู่ร่างกายของโดมะและทำให้โดมะนะครับได้ตายลงนั่นเองตัวละครต่อไปนะครับที่ได้ตุยไปนะครับก็คือโคคุชิโบหรืออสูรข้างขึ้นที่1นะครับเขานะครับได้ตายเพราะว่าปราณของเสาหลักแล้วก็อาวุธปืนของเกนยะนะครับถูกลุมยิงและฟาดฟันจนตายนั่นเองและในการต่อสู้ของโคคุชิโบนะครับเราได้เสียตัวของเกนยะแล้วก็มุอิจิโร่ไปนั่นเองตัวต่อไปนะครับก็คือ last boss ของเราเลยนะครับก็คือคิบุซึจิมุซันนะครับเขานะครับได้ตายลงเพราะว่าโดนแสงแดดแผดเผาจนตายนั่นเองเนื่องจากมุซันนะครับมีหัวใจอยู่9ดวงและไม่สามารถตัดคอมุซันและตายได้จึงทำให้ทางที่สามารถฆ่ามุซันได้นะครับก็คือต้องให้มูซันนะครับโดนแสงแดดแผดเผานั่นเองจึงทำให้เสาหลักนะครับแล้วก็พวกทันจิโร่นะครับยื้อยุดฉุดกระชากกับมูซันจนเช้าเลยทีเดียวนะครับจึงทำให้มูซันนะครับโดนแสงแดดแผดเผาจนตายนั่นเองและจบศึกสุดท้ายได้เลยนะครับและทำให้ศึกสุดท้ายนะครับได้จบลงเพราะมูซันโดนแสงแดดแผดเผาจนตายนั่นเองหลังจากมุซันนะครับได้ตายลงนะครับก็ไม่มีอสูรตัวไหนนะครับหลงเหลืออยู่เลยในเรื่องดาบพิฆาตอสูรนะครับนอกจากยูชิโร่นะครับเนื่องจากว่ายูชิโร่นะครับถูกทามาโยะสร้างขึ้นมานะครับจึงเป็นอสูรตัวเดียวที่อยู่ในโลกดาบพิฆาตอสูรจนถึงทุกวันนี้นะครับและหลังจากที่นาคิเมะได้ตายลงนะครับปราสาทไร้ขอบเขตก็ได้หายไปพร้อมกับตัวของนาคิเมะนะครับและตัวของทามาโยะนะครับก็ได้ตายเพราะว่าโดนมุซันนะครับฆ่าตายนั่นเองเราก็ต้องย้อนกลับไปในช่วงหมู่บ้านช่างตีดาบนะครับก็จะมีอสูรข้างขึ้นอยู่2ตัวนะครับก็คือเกียโกะกับฮังเทนงูเนาะเกียโกะนะครับได้ตายลงนะครับเพราะว่าโดนมุเอจิโร่นะครับตัดคอตายนะครับส่วนฮังเทนงูนะครับก็ได้ตายลงนะครับเพราะว่าโดนทันจิโร่นะครับใช้ปานตะวันตัดคอฮังเทนงูตายนั่นเองนะครับเราก็ต้องย้อนกลับไปอีกนะครับในภาคของย่านเริงรมย์เนาะภาคนี้นะครับก็มีอสูรอยู่2ตัวนะครับก็คือยาคิกับกิวทาโร่นะครับซึ่ง2ตัวนี้นะครับเป็นอสูรตัวเดียวกันนะครับซึ่งเป็นพี่น้องกันนะครับกฎการฆ่าอสูร2ตัวนี้นะครับก็คือต้องตัดหัวอสูร2ตัวนี้พร้อมกันนะครับซึ่งดาคินนะครับโดนซินเอสึตัดหัวและกิวทาโร่นะครับโดนทันจิโร่และอุซุยเทนเงินนะครับซึ่งเป็นเสาหลักเสียงในตอนนั้นนะครับตัดหัวนั่นเองแล้วเราก็ต้องย้อนกลับไปในช่วงของศึกรถไฟสู่นิรันดร์นะครับในภาคนี้นะครับมีอสูรข้างแรมเอ็นมุแล้วก็อสูรข้างขึ้นที่3อย่างอากาสะนะครับซึ่งเอ็นมูนะครับโดนทันจิโร่นะครับตัดหัวนะครับแต่อากาสะนะครับไม่ได้ถูกเคียวจิโร่ฆ่าตายนะครับแต่ว่าคนที่ตายนะครับก็เป็นเคียวจิโร่เองนะครับที่ถูกอากาสะตุยท้องไปนั่นเองนะครับและถ้าเราจะย้อนกลับไปอีกนะครับในภาคแรกเลยนะครับนะภาคที่ทันจิโร่นะครับเริ่มออกเดินทางนะครับมันก็จะมีอสูรอยู่2ตัวนะครับชื่อว่าซูซามารุนะครับแล้วก็ยาฮาบะนะครับซึ่งเป็นอสูรลูกบอลกับอสูรลูกศรนะครับซูซามารุนะครับได้ตายเพราะว่าคำสาปของมุซันนะครับที่ได้เอ่ยชื่อตัวของมุซันนะครับแล้วก็ได้ถูกคำสาปของมุซันฆ่าตายนั่นเองนะครับส่วนยาฮาบะนะครับตายเพราะว่าถูกทันจิโร่ตัดหัวนั่นเองนะครับแล้วก็ถัดขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับในช่วงของคาราฮาซูซูมินะครับก็คือ
อสูรข้างแรมที่ 6 หรือเคียวไกนะครับโดนทันจิโร่นะครับตัดหัวในปราสาทนะครับอสูรตนนี้นะครับมีความสามารถตีกลองนะครับแล้วก็สามารถเปลี่ยนห้องได้นะครับเหมือนนาคิเมะเลยแต่ตัวของนาคิเมะนะครับเมื่อดีดพินแล้วเนี่ยสามารถเปลี่ยนห้องในปราสาทไร้ขอบเขตได้แต่เคียวไกนะครับถ้าตีกลองแล้วนะครับสามารถเปลี่ยนห้องในคฤหาสน์นี้ได้แล้วก็ถัดขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับในช่วงของภูเขานาตากุโมะนะครับคืออสูรข้างขึ้นที่5นะครับหรือดุยนะครับและครอบครัวแมงมุมของดุยด้วยนะครับโดยที่รุยนะครับโดนเสาหลักปารีหรือโทมิโอกะกิยูนะครับตัดหัวนั่นเองส่วนครอบครัวนะครับคนที่สังหารครอบครัวก็จะมีชิน o บุกิยูเซนิสึอิโนสุเกะแล้วก็ทันจิโร่นั่นเองนะครับแล้วก็ถัดขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะครับก็จะเป็นการประชุมของอสูรข้างแรมเนาะซึ่งอสูรข้างแรมที่ 6 4 3 2นะครับโดนมุซันฆ่าตายหมดเลยนะครับแล้วก็โละอสูรข้างแรมทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็ให้อสูรอย่างเอ็นมุนะครับเพื่อนเป็นอสูรข้างแรมที่1นะครับแล้วก็มาต่อสู้กับพวกทันจิโร่ในภาคศึกรถไฟสูนิรันดร์เนาะก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรวบรวมการตายของเสาหลักแล้วก็การตายของอสูรนะครับที่ผมได้เสริมขึ้นมาเนาะตอนนี้นะครับมังงะนะครับของเรื่องดาบพิฆาตอสูรนะครับก็ได้จบไปแล้วนะครับแต่ที่จริงแล้วนะครับนะมังงะดาบพิฆาตอสูรนะครับมันจบไปนานแล้วนะครับแต่ว่าตัวของอนิเมะนะครับเพิ่งจบภาคการฝึกฝนของเสาหลักเองนะครับและในตอนสุดท้ายของภาคที่4นะครับหรือภาคการฝึกฝนของเสาหลักนะครับตัวของอนิเมะนะครับก็ได้ทำไว้ดีมากๆเลยนะครับได้คะแนน IMDb ถึง 9.9 เต็ม 10 เลยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเพียงเท่านี้นะครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ